ที่ผ่านมาท่านที่ได้ติดตามสมชาย DIY คงจะทราบนะครับว่าผมมีโครงการที่จะทำสวนทุเรียนเป็นเนื้อที่ประมาณ1 ไร่กว่าๆวันนี้มีความคืบหน้ามาอัปเดตให้ทราบครับแต่เนื่องจากการปลูกทุเรียนนั้นมีรายละเอียดมากและมีขั้นตอนที่ค่อนข้างมากรวมทั้งใช้เวลายาวนานผมจึงขอทำวิดีโอเป็นช่วงๆนะครับในช่วงแรกนี้เป็นเรื่องของการถมดินเตรียมดินที่ใช้สำหรับปลูกเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ที่ต่ำกว่าผิวถนนเวลาฝนตกน้ำก็จะท่วมขังผมจึงตัดสินใจถมที่นะครับเพื่อปรับระดับให้เท่ากันหรือสูงกว่าถนนนิดๆเวลาฝนตกน้ำจะได้ไหลไปทางช่องทางระบายน้ำที่อยู่ข้างถนนพื้นที่ประมาณ1 ไร่เศษปรับระดับให้สูงจากระดับเดิม50 เซนติเมตรโดยประมาณจะทำให้เท่ากับระดับผิวถนนจะต้องใช้ดินทั้งหมดประมาณ125 เที่ยวคันรถเป็นรถ6 ล้อนะครับราคาอยู่ที่850 บาทซึ่งรวมรถเกลี่ยดินเรียบร้อยแล้วนะครับราคานี้ราคาต่อ1 เที่ยวคันรถ6 ล้อเมื่อได้ระดับดินตามที่ต้องการแล้วลำดับต่อมาก็คือการกำหนดจุดที่จะปลูกทุเรียนในส่วนนี้ผมและสมาชิกในครอบครัวเราช่วยกันทำเพราะว่ามันไม่ได้ยากมากนะครับก็คือวัดระยะห่างแต่ละจุดนั้น8 เมตรระยะถึงพื้นที่ที่เป็นทางสาธารณะ4 เมตรแล้วก็ที่เหลือเฉลี่ยกันไปจะทำให้ได้ต้นทุเรียนอยู่ที่ประมาณ23 ต้นเมื่อได้ตำแหน่งของต้นทุเรียนที่จะปลูกแล้วขั้นตอนต่อมาก็คือการหาดินมาปลูกนะครับอันนี้ไม่ใช่ดินแบบเดียวกับที่ใช้ถมที่เมื่อครั้งแรกนะครับเพราะว่าจะต้องเป็นดินที่มีความเหมาะสมคือไม่มีกรวดหินหรือวัสดุอย่างอื่นแปลกปลอมปะปนมานะครับราคาดินที่มีคุณภาพดีอาจจะแพงกว่าดินที่ใช้ถมที่เหตุผลก็เป็นเพราะว่ารถอาจจะต้องขับไปเป็นระยะทางไกลเพื่อหาดินที่เหมาะสมที่จะนำมาใช้ในการปลูกทุเรียนคือรถบรรทุกเนี่ยเอาดินมากองเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแมคโครเล็กก็จะทำการตะล่อมแล้วทำให้แหลมขึ้นไปเหมือนกับเป็นเจดีย์นะครับมองมาจากข้างบนก็จะเป็นวงกลมสวยงามรถแบล็คโฮจะทำการตะล่อมฐานให้มีลักษณะเป็นวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ4 เมตรครึ่งถึง5 เมตรและส่วนที่เป็นยอดแหลมนั้นมีความสูงโดยประมาณ1 เมตรครึ่งเมื่อทุกจุดที่จะใช้ปลูกมีดินที่ทำเป็นลักษณะยอดแหลมคล้ายเจดีย์ตอนนี้รถแบล็คโฮก็จะทำการตัดยอดแหลมออกนะครับโดยการเกลี่ยแล้วก็กดลงเพื่อให้มีความสูงจากพื้นอยู่ที่ประมาณ60 เซนติเมตรซึ่งลักษณะจากเดิมที่เป็นยอดเจดีย์ก็จะกลายคล้ายๆกับทรงชามก๋วยเตี๋ยวคว่ำนั่นเองครับวันนี้ใช้แมคโครทำงานกัน2 คันนะครับเพราะว่าจะต้องเร่งให้ทันก่อนหยุดยาวปีใหม่เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนว่างมีเวลาคันใกล้นี้จะเป็นปุ้งกีที่มีขนาดใหญ่เอาไว้ตบดินให้แบนราบคันที่อยู่ไกลนั้นจะเป็นที่มีปากปุ้งกีเล็กเอาไว้เซาะร่องเพื่อที่จะวางท่อสำหรับท่อน้ำสปริงเกอร์การเตรียมพื้นที่ปลูกทุเรียนให้มีลักษณะพูนสูงแบบนี้
ชาวสวนทุเรียนได้ว่าการยกโคกซึ่งจะมีขนาดฐานอยู่ที่ประมาณ 4-5 เมตรในส่วนด้านบนนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 เมตรความสูงอยู่ที่ประมาณ60 เซนติเมตรจนถึง1 เมตร 20 เซนติเมตรที่ต้องทำอย่างนี้ก็คือเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังเพื่อให้เกิดการระบายน้ำเหตุผลก็เพราะว่าถ้ามีน้ำท่วมขังนั้นมันเป็นสาเหตุของโรครากเน่าโรคโคนเน่านอกจากนี้ยังทำให้ชาวสวนสามารถเข้าไปดูแลบำรุงรักษาต้นทุเรียนได้ง่ายอีกด้วยในส่วนของร่องในการวางท่อน้ำนั้นผมให้รถแบ็คโฮขุดลึกประมาณ50 เซนติเมตรความลึกขนาดนี้จะมีความปลอดภัยกับท่อมากนะครับบางครั้งโดนรถเหยียบหรือว่าเราถากหญ้าโอกาสที่จะทำให้ท่อเสียหายนั้นยากกว่าท่อที่วางแบบตื้นๆและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือร่องนี้ไม่ใช่มีแค่ท่อน้ำอย่างเดียวนะครับซึ่งผมจะวางท่อสำหรับเป็นท่อสายไฟเพื่อใช้กับอุปกรณ์ต่างๆในอนาคตอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ตรวจสอบการทำงานของปั๊มน้ำอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะกล้องวงจรปิดในส่วนของกล้องวงจรปิดนั้นผมไม่ได้มีเอาไว้เพื่อป้องกันเพื่อนบ้านมาขโมยทุเรียนหรอกนะครับเพราะว่าแถวนี้เป็นบ้านญาติบ้านเพื่อนบ้านคนรู้จักกันหมดนะครับกล้องวงจรปิดนั้นจะเอาไว้สำหรับตรวจสอบการทำงานของปั๊มน้ำอย่างเช่นผมไม่อยู่ผมสั่งผ่านมือถือหรือว่าจะเป็นระบบตั้งเวลาผมอยากรู้ว่าปั๊มน้ำทำงานตามที่ผมสั่งเอาไว้หรือเปล่าก็โดยการเปิดดูจากกล้องวงจรปิดนี่แหละครับสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับระบบน้ำผมจะใช้ปั๊มน้ำขนาดกี่แรงท่อเมนกี่นิ้วท่อแขนงกี่หุนสปริงเกอร์เป็นอย่างไรผมจะขอทำเป็นวิดีโออัปเดตเมื่อมีความคืบหน้าให้ท่านผู้ชมได้ชมในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ